ยายจ๋าโครเชต์นะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้ยายจ๋าเลือกใช้เป็นตัวเชือกร่มนะคะยี่ห้อปาคราฟนะคะเป็นลักษณะเชือกร่มที่มีดิ้นทองค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวยายจ๋าปักตัวลิงก์ไว้ให้นะคะส่วนเข็มค่ะยายจ๋าใช้เบอร์5/0นะคะหรือเทียบเท่ากับ3 มิลค่ะเมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะแพทเทิร์นกระเป๋าใบนี้ไม่ยากค่ะเพื่อนๆเราเริ่มต้นที่สลิปน็อตค่ะแล้วเราก็จะมาถักโซ่นะคะความยาวของโซ่คือ81โซ่ค่ะเมื่อได้โซ่81โซ่แล้วค่ะลักษณะชิ้นงานนะคะจะเป็นการพับครึ่งเท่ากับความสูงของกระเป๋านะคะเรามาเริ่มต้นแถวแรกค่ะแถวแรกนะคะเราจะถักลงมาที่หลักที่2และถักที่เส้นโซ่เส้นนูนด้านหลังนะคะให้ทำลายสลิปสติชค่ะมาทั้งหมดจำนวน10หลักนะคะสลิปสติชหรือเลื่อนห่วงไปเรื่อยๆนะคะก็คือการแทงลงไปเกี่ยวไหมมาแล้วผ่านตลอดแบบนี้นะคะไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะก็คือเกี่ยวไหมผ่านตลอดทั้งหมด10หลักค่ะ เมื่อได้10หลักแล้วนะคะช่วงลายต่อไปเราถักด้วยลายดับเบิลโครเชต์ค่ะหรือพอ1คอนะคะลงไปทั้งหมดจำนวน5หลักค่ะเมื่อครบ5หลักแล้วเราต่อด้วยลายสลิปสติชนะคะอีกจำนวน5หลักค่ะลักษณะงานที่ได้ค่ะช่วงแรกนะคะ10หลักแล้วก็ดับเบิลโครเชต์5แล้วก็มาสลิปสติชอีก5ค่ะเราก็จะถักแบบนี้นะคะอีก2ชุดนะคะ แพทเทิร์นคือดับเบิลโครเชต์5หลักนะคะแล้วก็สลิปสติช5หลักแล้วก็ต่อด้วยดับเบิลโครเชต์5หลักนะคะเราจะได้ทั้งหมด3ชุดแบบนี้นะคะดับเบิลโครเชต์เสร็จแล้วนะคะเรามาถึงตรงกลางของชิ้นงานนะคะซึ่งเราจะเป็นในส่วนของก้นกระเป๋านั่นเองนะคะเราจะถักจำนวนทั้งหมดอยู่ที่10หลักค่ะสลิปสติชนะคะอยู่ที่10หลัก เมื่อได้ตรงกลางแล้วนะคะ10หลักเราก็ถักต่อค่ะในส่วนที่เหลือนะคะด้วยแพทเทิร์นเหมือนกันนะคะก็คือดับเบิลโครเชต์จำนวน5ครั้งค่ะ5หลักนะคะ
เมื่อเสร็จแล้วก็ต่อด้วยสลิปสติ t นะคะจำนวน5หลักค่ะแพทเทิร์นที่เหลือนะคะเราก็ถักอีก2ชุดนะคะที่เป็นดับเบิลโครเชต์5หลักนะคะคั้นด้วยสลิปสติช5หลักค่ะได้ครบแล้วนะคะดับเบิลโครเชต์3ช่วงลายเสร็จแล้วนะคะตรงปลายตรงนี้จะเหลืออยู่ที่10หลักค่ะก็ให้ถักลายสลิปสติชต่อได้เลยนะคะจนจบแถวค่ะที่จำนวน10หลักค่ะ เมื่อจบแถวแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะงานแบบนี้นะคะมีช่วงลายที่เป็น5ดับเบิลโครเชต์ทั้งหมด6ชุดนะคะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น10หลักค่ะเราพับครึ่งลักษณะงานที่ได้นะคะขั้นตอนต่อไปค่ะแถวที่2นะคะสำหรับแถวที่2แถวที่เป็นเลขเลขคู่นะคะเราจะถักด้วยแพทเทิร์นซ้ำกับแถวที่เป็นเลขคี่นะคะก็คือเริ่มต้นแถวให้โซ่1เสร็จแล้วนะคะเราก็จะหันกลับหรือพลิกกลับมาเพื่อถักย้อนกลับนะคะลักษณะการถักให้แทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะสำหรับแพทเทิร์นในแถวที่2นะคะหรือแถวเลขคู่เราจะถักซ้ำแพทเทิร์นในแถวเลขคี่นะคะโดยแทงลงไปที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงแรกก็คือสลิปสติ t จำนวน10หลักค่ะเราถักตามแพทเทิร์นในแถวคี่เลยนะคะแถวเลขคี่ค่ะเพื่อนๆไม่งงใช่ไหมคะ มาถึงตรงนี้นะคะก็ดับเบิลโครเชต์ค่ะลงไปบนแพทเทิร์นซ้ำกันนะคะที่จำนวน5หลักค่ะที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมนะคะต้องแทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะเสร็จแล้วก็สลิปสติ t ค่ะช่วงถัดไปนะคะสลิปสติ t จำนวนทั้งหมด5หลักค่ะ ที่เหลือนะคะเพื่อนๆก็ถักต่อได้เลยค่ะจนจบแถวนะคะแถวที่2เมื่อเสร็จแล้วค่ะลักษณะงานที่ได้นะคะเขาก็จะนูนขึ้นมาค่ะเมื่อจบ2แถวนะคะก็จะนูนขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของก้นกระเป๋าค่ะ10หลักทีนี้นะคะเราก็จะมาถักช่วงลายต่อไปค่ะเราจะลักษณะให้เขาเป็นสับหว่างกันแบบนี้นะคะเรามาเริ่มต้นถักแถวที่3ค่ะ เริ่มต้นแถวค่ะโซ่1นะคะแล้วพลิกกลับชิ้นงานค่ะแถวที่3นะคะเราจะถักเริ่มต้นที่สลิปสติ t ทั้งหมด
10บวก5นะคะหรือ15หลักค่ะเราถักมา10แล้วนะคะเราก็ต่ออีก5หลักค่ะ slip stitch นะคะรวมแล้วทั้งหมดก็คือ15หลักค่ะเมื่อครบแล้ว15หลักนะคะก็จะมาถึงจังหวะตรงนี้นะคะที่เป็นช่องสับหว่างเราจะถักดับเบิลโครเชต์ลงไป5หลักค่ะเมื่อครบแล้วค่ะ5หลักนะคะลายเขาก็จะสับหว่างกันตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็ต่อด้วย slip stitch นะคะจำนวน5หลักค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาถักตรงนี้นะคะ5หลักตรงนี้ด้วยลายดับเบิลโครเชต์นะคะแล้วก็ต่อนะคะด้วย slip stitch ยาวเลยนะคะเมื่อเราจบดับเบิลโครเชต์5หลักแล้วทีนี้เราก็ถัก slip stitch ยาวไปเลยนะคะรวมตรงส่วนของก้นกระเป๋านะคะทั้งหมดก็คือ20หลักค่ะเราได้5แล้วนะคะก็มาถักต่อในส่วนของก้นกระเป๋าที่10หลักนะคะ แล้วต่ออีก5หลักค่ะ slip stitch ต่ออีก5หลักนะคะรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็คือ20หลักนะคะแล้วก็จะถักช่วงลายที่เหลือนะคะดับเบิลโครเชต์จำนวน5หลักสลับกับตัว slip stitch นะคะ5หลักนะคะในแถวนี้เราจะมีลายที่เป็นดับเบิลโครเชต์ทั้งหมดทั้งแถวนะคะจะอยู่ที่4ช่วงลายนะคะที่เป็นลาย5ดับเบิลโครเชต์นะคะ เมื่อเสร็จ3แถวแล้วนะคะมาแถวเลขคู่นะคะแถวที่4แถวเลขคู่ก็คือเราจะถักซ้ำในแถวที่เป็นเลขคี่นะคะเพราะฉะนั้นแถวที่4
เราจะถักแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะกับแถวที่3ค่ะสำหรับช่วงแรกนะคะก็คือ10+5นะคะหรือ15หลักเราทำ slip stitch นะคะเหมือนแพทเทิร์นในแถวที่3นะคะเมื่อครบ15หลักแล้วนะคะเราก็มาต่อด้วยลาย double crochet ค่ะตรงนี้นะคะเราครบ15แล้วก็ต่อด้วย double crochet ที่จำนวน5หลักค่ะสำหรับตัวเชือกร่มนะคะอันนี้นะคะที่เป็นดิ้นนะคะเนื้อตัวเนื้อสัมผัสเขาจะมีความแข็งนิดนึงนะคะแข็งมากกว่าตัวเชือกร่มที่ไม่ได้มีดิ้นนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถักไปนะคะก็จะต้องพักด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวนิ้วจะเกร็งนะคะตัวเชือกร่มยายจ๋าจะมีแนะนำไว้ให้นะคะที่หน้าคลิปนะคะเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปตรวจสอบราคาหรือความต้องการก่อนได้เลยนะคะถ้าไม่พอใจนะคะก็ลองเปลี่ยนยี่ห้อดูนะคะอาจจะได้ที่นิ่มกว่านี้นะคะเดี๋ยวยายจ๋าแปะไว้ให้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆถักต่อด้วยแพทเทิร์นเหมือนแถวที่3ได้เลยนะคะจนจบแถวค่ะ เมื่อเราถักครบ4แถวแล้วนะคะเราก็จะได้ครบชุดของแพทเทิร์นเขาแล้วนะคะก็คือตัวลายที่เป็น Double Crochet นะคะในแถวเซตที่2จะมีอยู่4ชุดนะคะสลับสับวางกันแล้วก็ตรงกลางนะคะเป็นก้นกระเป๋าทีนี้แถวต่อไปค่ะเราก็จะถักเป็นเซตนะคะแถวที่5เป็นต้นไปนะคะเราก็จะซ้ำที่แพทเทิร์นตั้งแต่แถวที่1ถึงแถวที่4นะคะเพื่อนๆก็ถักต่อได้เลยค่ะถักไปจนได้ความกว้างนะคะของตัวกระเป๋าที่เราต้องการนะคะสำหรับกระเป๋าทรงนี้นะคะจะออกเป็นลักษณะเหมือนกับบอลลูนนะคะเขาจะป่องๆนะคะทั้ง2ด้านนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเมื่อถักเสร็จแล้วนะคะถ้าต้องการใส่ตัวโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะให้เพื่อนๆลองนำโทรศัพท์มือถือมาทาบดูก่อนนะคะถ้าใส่ได้เพื่อนๆก็หยุดในแถวที่ต้องการได้เลยนะคะเพราะว่ายายจ๋ากลัวว่าเพื่อนๆอาจจะใช้ตัววัสดุไม่เหมือนที่ของยายจ๋านะคะจำนวนแถวก็เลยอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ให้ถักจำนวนแถวไปตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะให้เพื่อนๆนะคะถักต่อนะคะตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะยายจ๋าถักมาได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะเพราะว่าได้ลองเอาโทรศัพท์มือถือใส่เข้าไปแล้วใส่ได้นะคะเอ่อถ้าถักเท่ายายจ๋านะคะแล้วก็ใช้วัสดุเหมือนกันนะคะจำนวนชุดนะคะของที่เป็นส่วนในของ Double Crochet นะคะจะมีทั้งหมดอยู่ที่11ช่วงลายนะคะตรงนี้ลักษณะงานก็จะพับครึ่งแบบนี้นะคะในส่วนของตัวปากกระเป๋าก็จะมีความกว้างอยู่ที่10หลักนะคะต่อไปเราเป็นขั้นตอนการถักสายกระเป๋านะคะเป็นการถักสายกระเป๋าในตัวเลยนะคะ
ไม่ต้องต่อสายนะคะ ให้ถักจากด้านที่เราถักจบแถวที่เราต้องการแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ถักโซ่นะคะ ความยาวของสายกระเป๋าตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะสำหรับยายจ๋านะคะ จะถักมาอยู่ที่ทั้งหมด50โซ่นะคะ เพราะว่าต้องการให้เป็นลักษณะของกระเป๋าถือนะคะ สายสั้นค่ะได้50โซ่แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาถักลงนะคะ ในอีกฝั่งหนึ่งค่ะตรงนี้นะคะ เราจะมาถักลงไปทั้งหมดอยู่ที่10หลักนะคะ เราใช้ลายสลิปสติชเหมือนกันนะคะ ลักษณะการแทงนะคะเพื่อนๆหานะคะ เราแทงที่เส้นโซ่เส้นหลังเหมือนกันนะคะ เส้นเดียวค่ะสลิปสติชได้เลยค่ะทั้งหมด10หลักค่ะ เมื่อได้10หลักแล้วนะคะ ทีนี้เพื่อนๆพับงานนะคะ ให้ด้านถูกนะคะ ให้ด้านถูกชนกันนะคะ เราจะพับส่วนถูกชนกัน เราจะเชื่อมในลักษณะที่ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นด้านผิดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราเมื่อถักเชื่อมเสร็จแล้วเราจะกลับด้านถูกออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องดูนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นด้านถูกพับมาค่ะ ให้ด้านถูกเจอกันนะคะ แล้วก็มาเชื่อมค่ะ ในหลักที่10ของอีกฝั่งหนึ่งนะคะของอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนับถอยลงมานะคะ จากแถวจากหลักที่1ตรงขอบนะคะ แล้วก็ครบ10นะคะให้ครบ10เราก็แทงลงไปค่ะในหลักที่10นะคะตรงนี้ แล้วก็ถักต่อค่ะ ใช้ลายสลิปสติชเหมือนกันนะคะ แทงลงไปที่เส้นโซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะสลิปสติชให้ครบ10หลักค่ะ เมื่อถักเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถักสายกระเป๋าอีกฝั่งหนึ่งได้เลยค่ะจำนวนเท่ากันนะคะ50โซ่แล้วก็มาเชื่อมนะคะกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะตรงนี้นะคะอีกด้านหนึ่งสลิปสติชต่อเลยค่ะที่10หลักเหมือนกันค่ะเสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมนะคะกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะเราก็นับถอยมาเหมือนกันนะคะตรงนี้นะคะนับถอยกลับมาในหลักที่10ค่ะแล้วก็ถักเชื่อมกันนะคะแทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะเพื่อนๆเหมือนกันค่ะสลิปสติชนะคะให้ครบ10หลักค่ะ
เราถักเชื่อมครบแล้วนะคะ2ฝั่งนะคะกระเป๋าประกบแล้วก็ได้สายกระเป๋าครบแล้วนะคะ2เส้นต่อไปเราจะถักอีก1รอบนะคะวิธีการนะคะบนสายกระเป๋านะคะเราก็จะใช้ลายสลิปสติชเหมือนกันค่ะโดยแทงที่เส้นโซ่ที่เป็นเส้นนูนข้างหลังนะคะเราก็สลิปสติชไปค่ะบนสายกระเป๋านะคะจำนวนทั้งหมดคือ50หลักนะคะ เมื่อครบแล้วนะคะเราก็มาแทงลงตรงนี้นะคะถักต่อค่ะที่ตรงขอบกระเป๋านะคะสำหรับขอบกระเป๋าในแถวนี้นะคะจำนวนหลักก็จะเหลืออยู่ที่เดิมแถวแรกเป็น10แถวนี้นะคะก็จะเหลืออยู่ที่แค่9หลักนะคะของทั้ง2ฝั่งเท่ากันค่ะฝั่งละ9หลักนะคะเราก็ถักเชื่อมไปแล้วก็ถักสายกระเป๋าเส้นที่2นะคะวนไปค่ะเราจะถักอยู่ทั้งหมดอีก1แถวเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะมีความชื่นชอบนะคะสำหรับผลงานชิ้นนี้นะคะยายจ๋าฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์นะคะพร้อมกับการกดแชร์นะคะเพื่อให้คลิปของยายจ๋านะคะเปิดค่าการมองเห็นค่ะให้เผื่อแผ่เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่นะคะถ้าเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะหรือกดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะเวลาที่ยายจ๋าลงคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับทุกการกดติดตามค่ะ เราถักเสร็จแล้วนะคะก็มาถักอีกสายหนึ่งนะคะเหมือนกันค่ะด้วยลายสลิปสติชนะคะที่โซ่เส้นโซ่เส้นหลังนะคะที่เป็นเส้นนูนตรงนี้นะคะถักไปอีกทั้งหมดก็คือ50หลักค่ะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ถักต่อได้เลยนะคะตรงนี้นะคะฝั่งละ9นะคะ9หลักนะคะจนครบรอบแถวนะคะเมื่อเรามาถึงตรงช่วงสุดท้ายนะคะอันนี้ยายจ๋าจะถัก ตัวสายกระเป๋ารวมแถวที่เป็นสายโซ่นะคะก็คือ2แถวเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะต้องการสายใหญ่กว่านี้นะคะก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวได้นะคะตรงนี้เพื่อนๆก็ถักเพิ่มต่อวนไปอีกนะคะวนไปได้เลยนะคะต้องการสายกระเป๋าที่เส้นใหญ่กว่านี้นะคะก็ถักวนไปค่ะเมื่อเราได้ที่เราต้องการแล้วนะคะก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็แค่เก็บปลายไหมเข้าไปตัวซ่อนเข้าไปในตัวชิ้นงานให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะเป็นการเก็บปลายไหมเท่านั้นนะคะทีนี้ยายจ๋าจะขอแนะนำนะคะเพื่อนๆเวลาที่เก็บปลายไหมนะคะเพื่อนๆพยายามดูนะคะว่าเราจะเก็บเข้าไปในตัว
ชิ้นงานนะคะตัวลายเขานะคะให้เนียนกับลายเขานะคะเพื่อความสวยงามนะคะของงานเรานะคะถ้าเราใช้เองนะคะก็ถ้าไม่เนียนก็จะไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สามารถถักแล้วจำหน่ายได้หาเป็นรายได้เสริมนะคะก็ควรที่จะต้องทำงานในการเก็บปลายไหมให้ประณีตนะคะให้เรียบร้อยลักษณะของการใช้ตัวเชือกล่มนะคะเวลาที่เราตัดแล้วนะคะให้ใช้ไฟนะคะให้ใช้ไฟลนนะคะแล้วก็กดปลายไหมเขาให้แนบไปนะคะเพื่อไม่ให้ปลายไหมเขารันนะคะไม่งั้นปลายไหมจะรันนะคะเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะมาถักประกบด้านข้างของทั้งสองข้างนะคะวิธีการนะคะเราก็จะใช้ตัวเข็มโครเชต์นะคะในการเชื่อมโดยแทงนะคะที่โซ่เส้นหลังของทั้งสองฝั่งนะคะตรงนี้นะคะลายที่เราจะใช้ถักประกบนะคะให้ใช้การถักด้วยลายซิงเกิลโครเชต์ลงไปนะคะในทุกๆหลักนะคะแล้วก็เพื่อนๆต้องประกบหลักให้ตรงกันนะคะ1 ต่อ 1นะคะตรงนี้ทั้งข้างล่างทั้งข้างบนแบบนี้นะคะตรงกันเสร็จแล้วเราก็ซิงเกิลโครเชต์ได้เลยค่ะให้เพื่อนๆทำต่อนะคะจนไปถึงช่วงลายสุดท้ายนะคะตรงนี้นะคะให้ถักมาตรงนี้เมื่อมาถึงตรงช่วงที่เป็นก้นกระเป๋านะคะที่เป็นลายสลิปสติช10หลักนะคะตรงนี้เราจะแทงเฉียงสลิปสติชนะคะเชื่อมกันให้เป็นแนวเฉียงนะคะเราจะไม่ได้ทำ1 ต่อ 1นะคะตรงนี้เพื่อนๆแทงลงไปทั้ง2ฝั่งค่ะแล้วให้ใช้วิธีสลิปสติชนะคะในการถักเชื่อมกันนะคะเพื่อว่าเดี๋ยวเวลาที่เรากลับชิ้นงานนะคะตรงก้นกระเป๋าเขาก็จะมีความสวยงามนะคะไม่เป็นส่วนที่เป็นแหลมๆนะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นยายจ๋าขอให้ทำเป็นลักษณะเชื่อมแบบสลิปสติชลายเฉียงนะคะเป็นแนวเฉียงค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ล็อกด้วย1โซ่นะคะแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะแล้วก็ขั้นตอนก็เก็บปลายไหมเข้าไปในเนื้อชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะซึ่งยายจ๋าจะขอข้ามตรงขั้นตอนนี้แล้วนะคะตรงนี้เพื่อนๆก็เก็บปลายไหมได้เลยค่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะวิธีการนะคะก็เหมือนกันค่ะเราก็ถักประกบนะคะให้เหมือนกันค่ะ1 ต่อ 1หลักนะคะแล้วตรงมุมก็ทำสลิปสติชเป็นแนวเฉียงค่ะเมื่อเราครบแล้วนะคะทั้ง2ฝั่งเราถักเชื่อมด้านข้างเรียบร้อยแล้วเราจะกลับชิ้นงานออกมานะคะเพราะว่าเราทำจากด้านผิดนะคะเพราะฉะนั้นให้เรากลับด้านถูกออกมาโชว์นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการสั่งตัวอุปกรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเชือกล่มหรือไหมพรมนะคะหรือเข็มโครเชต์นะคะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์อื่นๆนะคะยายจ๋าจะมีแนะนำลิงก์ไว้ให้นะคะที่หน้าคลิปนะคะเวลาที่เขาขึ้นคำว่าดูผลิตภัณฑ์เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะเขาจะมีลิงก์แนะนำไว้ให้อัตโนมัตินะคะสำหรับช้อปปิ้งนะคะเพื่อนๆก็ลองเลือกดูค่ะถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ออกมาจากแอปนั้นแค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวจ๋าฝากด้วยนะคะ
เมื่อเรากลับชิ้นงานชิ้นด้านถูกออกมาแล้วนะคะ ลักษณะกระเป๋าและก้นกระเป๋านะคะ เพื่อนๆก็จับให้สวยงามค่ะ เราจะทำให้เขาป่องๆออกมาลักษณะเป็นเหมือนบอลลูนก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดลงไปให้เขาแบนนิดนึงนะคะ ตรงสำหรับปากกระเป๋านะคะ เพื่อนๆสามารถติดเป็นกระดุมได้นะคะ กระดุมแม่เหล็กแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบนะคะ เมื่อแล้วเสร็จนะคะ ผลงานอีก1ชิ้นค่ะยายจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชื่นชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ